ปอมทัชมาพันธ์คือใครปอมรู้สึกว่าปอมเป็นผู้หญิงทำงานคนหนึ่งเท่านั้นเองช่วง 20อะค่ะเราก็จะไม่แน่ใจว่าอาร์ตที่เราอยากทำคืออะไรหรือว่าเส้นทางดีไซน์ชัดเจนเป็นยังไงแต่เหมือนเราค่อยๆเจอมันมากขึ้นจากการทำทุกวันเท่านั้นเองแล้วมันก็ค่อยๆเริ่มเจอทางมากขึ้นก็ยังค่อยๆเติบโตแล้วเหมือนค่อยๆเรียนรู้ทุกวันนะคือช่วง work from home ทรมานมากเพราะว่าปอมทำงานที่บ้านไม่ค่อยได้แล้วอะเราจะไม่อยากให้มีงานของเราอยู่ที่บ้านเลยอะเคยใช้แบบเบลนไปเลนรวมกันแล้วอะค่ะมันรู้สึกว่าสเปซมันจะอยู่บ้านก็ไม่ได้พักทำงานก็ไม่เต็มที่จะยังไงนะเพราะปกติเวลาทุกวันนี้เลิกงานปุ๊บอะกลับมาบ้านก็คือไม่พูดถึงงานอาจจะมีเล่าให้สามีฟังว่าเฮ้ยตื่นเต้นกับอะไรมาบ้างแล้วเขาก็จะต้องเป็นคนรับ energy ตรงนี้ไปอะนะแต่หลังจากนั้นก็จะตัดไปเลยอะไม่รับโทรศัพท์ลูกค้าไม่คุยไม่อะไรไม่ตอบไลน์ด้วยซ้ำก่อนหน้านี้มีบ้านแม่อยู่ที่หลักสี่เสร็จแล้วก็พอกลับจากอังกฤษหลังจากนั้นก็เช่าคอนโดอยู่ใกล้ที่ทำงานขึ้นอยู่กับว่าที่ทำงานอยู่ใกล้ตรงไหนเพราะปอมไม่มีรถชอบชีวิตอย่างนี้มากเลยที่ไม่มีรถเราก็จะเดินไปทำงานหรือว่าแบบนั่งรถไป5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยเรามีโจทย์อย่างนี้ค่ะว่าตัวปอมต้องการบ้านในเมืองส่วนสามีต้องการห้องที่ระเบียงใหญ่สามารถปลูกต้นไม้ได้ทีนี้เราก็ต้องเอาโจทย์เรามารวมกันแล้วเราก็หาตามสุขุมวิทหาแบบทองหล่อหาซอยเลขคี่เลขคู่แบบหาเยอะมากจนมาที่เนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีเลเยอร์ไหนที่มันตอบโจทย์ทั้งคู่ได้ด้วยแบบพื้นที่ภายใน60 ตารางเมตรแล้วก็พื้นที่ข้างนอก100 ตารางเมตรไลฟ์สไตล์เลยค่ะวิธีอยู่วิธีการอยู่การมองการเห็นระยะนั่งพอไหมถ้าสังเกตดีๆในห้องจะไม่มีพื้นที่ของโต๊ะทานข้าวด้วยซ้ำเพราะว่ามันไว้ไม่พอ มันไม่มีเหตุผลเลยมากมันไว้ไม่พอเราก็เลยมีโต๊ะพลาสติกเบาๆอันนึงซึ่งยกออกไปข้างนอกเป็นโต๊ะเบานะคะเพราะที่นี่เราต้องการ movable ทุกอย่างได้หมดเลยแล้วเราก็แค่หาผ้ามาคลุมถึงเวลาเราก็แบบนั่งทานข้าวตรงเนี้ยเพราะว่ามันอยู่กัน2 คนเองเราก็เน้นเรื่องของโซฟาว่าดูแลทำความสะอาดง่ายไม่เก็บฝุ่นเอาจริงๆเหมือนคนเป็นคนพร็อพเยอะแต่เวลาที่เลือกอยู่ปอมชอบแบบ no cluster คือถ้าแบบรูปมันจะวางมันก็ควรจะวางของมันแบบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ต้องเยอะมากไม่อยากอึดอัดนะคะเราก็อยากจะเน้นเรื่องของชีวิตด้วยเป็นคนชอบoutdoorแล้วก็ชอบต้นไม้ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นสเปซที่อยู่แล้วคือไม่มีอะไรบังหัวเพดานสูงโปร่งอะไรเงี้ยก็น่าจะทำให้รู้สึกดีแสงธรรมชาติเข้าได้อันนี้กลับบ้านมาปุ๊บสามารถแพลนความเป๊ะของไทมิ่งได้ขนาดที่ว่าเลิกงาน6:30เนี่ยใช่ไหมคะประมาณ6:20ไลน์สั่งอาหารละเพราะว่าเรากินแยกกันคือเหมือนต่างคนต่างสั่งของที่ตัวเองชอบมา 90% เป็นประมาณนั้นแล้วปอมก็แล้วทีนี้มันก็จะเริ่มเป็นเวลาส่วนตัวของทั้งคู่คำว่าส่วนตัวนี่คือเหมือนแบบถ้าพี่เขาอยากจะฟังเพลงของเขาบางทีเขาก็เอาลำโพงไปเปิดข้างนอกนั่งฟังเพลงชิวๆของปอมอยากจะแบบนั่งดูทีวีดูอะไรปอมก็นั่งอยู่ในนี้ก็คือใช้ชีวิตแยกกันแล้วบางทีเราก็แบบก็กลับมารวมกันเนาะแบบทางนี้เขาเอนจอยแล้วก็กลับมานั่งอยู่ด้วยกันหรือบางทีเราว่าวันนี้ขี้เกียจดูทีวีเราก็ออกไปนั่งคุยกับเขาข้างนอกมันก็จะ in and out อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะคือเอาจริงๆเป็นมีความ privacy ทั้งคู่วีคหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะปอมกับพี่ผางก็จะมีวันหนึ่งที่เรารู้กันเองอันนี้ไม่เคยตั้งเป็นกฎขึ้นมาด้วยซ้ำแต่เหมือนเราจะรู้กันเองว่าแบบแยกตัวคือปอมก็จะไปทำหน้าทำเล็บทำผมเดินห้างดูหนังสือก็จะมีชีวิตของปอมในแบบที่แบบวันนี้ฉันอยากจะแพลนของฉันเองอย่าเอาอะไรมาเป็นสล็อตน่ะ
เขาก็จะแบบคือถ้าเขาไปไหนของเขาอาจจะไปที่บ้านต่อด้วยไปบ้านเพื่อนคือทั้งหมดปอมอาจจะไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าเราบางทีก็ไม่ได้ไลน์หากันเลยด้วยซ้ำระหว่างวันอะแต่ละคนก็จะมีความสุขในวันนั้นของตัวเองอะแล้วก็กลับบ้านมาก็แบบแฮปปี้สเปนไทม์ด้วยกันสำหรับปอมอะบ้านหลังเนี้ยคือมันตอบโจทย์ 80% ในใจปอมแต่อันนั้นคือในเชิงของวัตถุนะแต่สำหรับคำว่าบ้านของปอมอะมันมีมานานแล้วกับพี่ผางรู้สึกอย่างนั้นจริงๆคือมันอยู่ที่ไหนก็ได้เพราะเขาคือบ้านของเราอะเราก็ดีใจที่ได้สร้างที่นี่ร่วมกันก็ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะตั้งแต่สเปซเล็กสเปซใหญ่ เขินใช่ปะ ทะเลาะเยอะทะเลาะน้อย จนตอนนี้คิดว่าเริ่มลงตัวหลายอย่างเข้าที่หมดแล้วของพี่ถ้าเรื่องบ้านจริงๆก็ไม่มีอะไรคือมันคือความสบายใจเท่านั้นเองคือที่เราแบบออกไปทำอะไรมาเสร็จกลับมาเนี่ยคือทุกวันนี้ work from home ได้โดยที่ไม่เบื่อซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนก็จะรู้สึกแบบออกไปไหนดีใช่เมื่อก่อนออกบ่อยมากก็เรารู้สึกอย่างนั้นว่าบ้านมันไม่ใช่ only space ของ interior แต่บ้านมันคือแบบที่เราอยากกลับไปและที่เป็นตัวเองจริงๆเพราะว่าอย่างเวลาไปทำงานหรืออะไรเงี้ยปอมก็อยู่ในหมวกของแบบ illustrator artist leader พี่ของน้องๆ business woman หรืออะไรก็ตามอะค่ะแต่พอมาอยู่ที่นี่กับพี่ผางอะมันไม่ต้องเป็นมีหมวกอะไรเลยอะเพราะเขาก็ไม่ได้ expect ว่าเราจะต้องเป็นภรรยาที่แบบดูแลหรืออะไรอย่างนั้นน่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่กับลมหายใจที่แบบหายใจไปได้แบบเรื่อยๆบางทีเราไม่รู้ว่ามีอยู่